ก่อนดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้ำมนต์ได้ทำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเรามาต่อที่ดอกหางนกยูงคอ V EP ที่ 3 เลยนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้ว เราได้จบงานไว้ที่แถวที่ 8 ตรงริมจบด้วยโซ่ 3 แล้วก็ F ใช่ไหมคะต่อไปแถวที่ 9 พลิกงานแล้วก็จะถักย้อนไปจนสุดแถว ขึ้นงานเหมือนเดิมด้วยโซ่ 3 แล้วก็ให้ F 3 หลักลงในห่วงเล็กๆนะคะ1 2 3เราจะขั้นงานด้วยโซ่ 2 แล้วไป X ในแพนของแถวที่แล้วในหลักที่ 3 นะคะเห็นไหมคะแพน1ตัวมี5หลักเราจะปักลงหลักกลางหรือหลักที่ 3 นั่นเองค่ะปัก X ลงไปจะได้ลักษณะนี้นะคะอย่าลืมใส่โซ่ 2เสร็จแล้วในแพนเราจะถัก F 5 ตัวลงไปกึ่งกลางระหว่างแพนตัวนี้กับตัวนี้หรือตรง X แถวที่แล้วนั่นเองค่ะ F 1 F 2 F 3 4 5ครบ5หลักก็ให้ X ลงในหลักที่ 3 เหมือนเดิมแล้วก็ถักแพนตัวถัดไป5หลักนะคะด้วย F ลงกึ่งกลางหรือลง X แถวที่แล้วนั่นเอง3 4 5ครบ5หลักก็ X ลงในหลักที่ 3แล้วก็ถักแพนถัดไปเลยมันจะลงสับวางนะคะลายมัน X ลงในหลักที่ 3ครบ5หลักก็ X ลงในหลักที่ 3ของแถวที่แล้วแพนแถวนี้จะมี4ตัวนะคะแถวที่แล้วมี5ใช่ไหมคะแถวนี้มันจะลดมาเหลือ4เพราะมันลงสับว่างออกจากแพนโซ่2เหมือนฝั่งนี้นะคะแล้วก็ถัก F 3 ตัวลงในโซ่ 5 1 2 3เหมือนกันค่ะทีนี้จะเข้ามุมโซ่ 2ก่อนแล้วก็ X ลงในห่วงโซ่ 3แถวที่แล้วขึ้นมุมโซ่ 3ปัก F 2 หลักลงในมุม F 1 2ขั้นงานด้วยโซ่ 2แล้วก็ F 2 หลักลงที่เดิมออกจากมุมโซ่ 3 X ในห่วงเล็กๆก็ถักแบบนี้ค่ะก่อนอื่นต้องมีโซ่ 2ก่อนมันจะขั้นงานด้วยโซ่ 2ซ้ายขวานะคะของตัวF 3 หลักเนี่ยได้ครบ3หลักเราก็อย่าลืมถักโซ่ 2 1 2แล้วก็ไป X ในหลักที่ 3ของแพนลายถัดไปเลยนะนี่ให้มันได้อย่างนี้ค่ะดอกถัดไปมันก็จะผุดขึ้นซอกนี้แล้วก็ตรงมุมก็จะซอกตรงนี้งานก็จะเฉียงมาเป็นคอ V นะคะอย่าลืมนะตรงนี้สำคัญถ้าลืมแถวที่แล้วแถวนี้เราก็ไม่ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วในแพนก็ถักลงไปแพนแต่ละตัวมี F 5 หลักนะคะ X ในหลักที่ 3แล้วก็แพนตัวถัดไป F 5 หลักครบ5หลักก็จะลืม X ลงในหลักที่ 3มาถึงระหว่างลายนะคะจำได้ไหมออกจากลายตรงนี้ก็โซ่ 3แล้วก็ F 3 หลักโซ่ 2แล้วก็ F 3 หลักลงในโซ่ 5เลยระหว่างกลางของลายนะคะดอกถัดไปก็จะขึ้นสับว่างนี่ค่ะเสร็จแล้วโซ่ 2ก็ให้ X ลงแพนถัดไปเลยนี่ตรงกลางจะได้ลักษณะนี้นะคะตรงมุมจะได้ลักษณะนี้ซ้ายขวา
แล้วก็ถักแพนเหมือนเดิมเราไม่สาธิตแล้วเนาะคงจะเป็นแล้วถักง่ายๆ F 5 ตัวลงไปนี่นะคะพอได้ครบ5ตัวก็ให้ X ลงบน F แถวที่แล้วตรงกลางของ5หลักก็คือหลักที่3นั่นเองค่ะแล้วก็ถักตัวถัดไปนะคะครบทั้ง4แพนนี่มาถึงตรงนี้ก็โซ่2แล้ว F 3หลักลงในโซ่5โซ่2แล้วก็ให้ X ลงในนี้ก่อนแล้วก็ถักแพนพอตรงไหนถึงมุมก็อย่าลืมนะคะ X ลงบนไอแพนตัวสุดท้ายนี่ออกจากนี้ก็โซ่2แล้วก็ F 3หลักลงในโซ่5ก่อนนะคะแล้วก็โซ่2 X ลงในนี้แล้วค่อยถักมุมมาฝั่งนี้เหมือนกันค่ะก็อย่าลืมถักลงในตัวนี้ก่อนนะคะถักไปจนสุดแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงสุดแถวเราถักมาจนถึงริมฝั่งนี้แล้วนะคะหลังจากได้แพนตัวสุดท้ายก็อย่าลืมว่าเราออกมาด้วยโซ่2ก่อนเสร็จแล้วก็มาถัก F 3หลักลงในห่วงตรงริมอย่าพลาดนะคะจุดริมเนี่ยสำคัญไม่งั้นคอเรามันไม่เฉียงออกนะเนี่ยได้ F 3หลักเสร็จแล้วฝั่งนู้นเราขึ้นด้วยโซ่ฝั่งนี้เราก็จะปิดด้วย F ลงไปในโซ่3ของแถวที่แล้วดึงขึ้นมาปลด2ปลด2มันจะดูเหมือน F 4ตัวนะคะแต่ F ตัวริมนี่ไม่เกี่ยว F ตัวริมนี่คือแทนโซ่3เวลานั้นเดี๋ยวเราเก็บริมคอเราก็จะมาคล้องเอาตรงริมนี่แหละค่ะเนี่ยมาคล้องเอาตัวริมตรงนี้นะต่อไปแถวที่10พลิกงานค่ะแถวต่อไปมันก็จะเหมือนกันกับแถวนี้นะแถวที่ว่า F 3หลักขั้นงานด้วยโซ่3 F 3หลักลงที่เดิมเนี่ยตรงริมขึ้นงานด้วยโซ่3นะคะฝั่งนี้จะไปจบฝั่งนู้นแล้วจะจบด้วย F เหมือนเดิมค่ะพันเข็มลงในหลักที่2เห็นไหมคะ F 3หลักเราจะปักลงในหลักที่2นะ F 1ครั้งที่2ครั้งที่3ขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ F 3หลักลงที่เดิม1 2 3แล้วก็ F 3หลักลงที่เดิมตรงนี้ก็จะเริ่มขยายออกเสร็จแล้วเราก็จะถักโซ่3 1 2 3แถวที่แล้วเป็นโซ่2แถวนี้จะเพิ่มมาเป็นโซ่3เห็นไหมแล้วก็ปักลงในหลักที่3ของ F หรือของแพนตัวที่แล้วแล้วก็ F ลงไปกึ่งกลาง5หลัก3 4 5ครบ5หลักก็ X ลงในหลักที่3 1 2 3มาลงกึ่งตรงนี้ F 5หลักลงไปนี่ค่ะมันก็จะถักเหมือนเดิมนะแถวที่แล้วมี4แพนแถวนี้จะได้3นะคะครบ5หลักก็ X ลงไปในหลักที่3แพนตัวสุดท้าย X ลงไป F 5หลัก1 2 3 4 5 X ในหลักที่3เห็นไหมคะฐานแรกจะได้แพน5ตัวแล้วก็เป็น4แถวนี้จะเหลือ1 2 3จะเหลือ3แถวต่อไปก็จะเหลือ2เหลือ1นะคะลดหลั่นลงไปออกจากนี้ก็โซ่3แล้วก็ถักเหมือนด้านนี้ค่ะก็คือ F 3หลักโซ่3 F 3หลักลงที่เดิมปักลงในหลักกลางหรือหลักที่2 3หลักค่ะโซ่3 F 3ครั้งลงที่เดิมโซ่3 X ลงในมุม1 2 3โซ่3แล้วก็ถักมุม F 2หลักขั้นงานด้วยโซ่2โซ่2 F 2หลักลงที่เดิมนี่นะคะจะได้ลักษณะนี้ลงมาฝั่งนี้ก็เริ่มถักเหมือนเดิมนี่แหละค่ะโซ่3 X ลงข้างๆนี้ก่อนโซ่3แล้วก็ให้ถัก F 3หลักขั้นงานด้วยโซ่3 F 3หลักลงที่เดิม
โซ่3ปักลงในหลักกลางหรือหลักที่3นั่นเองค่ะแล้วก็ถักแพนตัวที่1ด้วย F 5 หลักx ลงในหลักที่3แพนตัวที่2 F 5 หลักครบ5 หลัก x ลงบนหลักที่3แพนตัวสุดท้าย1 2 3 4 5 x ลงในหลักที่3ของแถวที่แล้วมาถึงตรงนี้นะคะถักเหมือนกันค่ะโซ่3 F ลงในหลักที่2ของแถวที่แล้วคัดงานด้วยโซ่3 F 3 หลักลงที่เดิมจะเข้าช่วงลายถัดไปก็โซ่3 x ลงในหลักที่3แล้วก็เริ่มถักแพนนะคะด้วย F 5 ตัวนี่ค่ะตรงกึ่งกลางนี้ลายก็จะเริ่มผุดขึ้นขยายนะคะตรงนี้เริ่มแล้วเนี่ยซ้ายขวาตรงมุมแล้วก็กึ่งกลางงานเรามันจะขึ้นสับหว่างถักไปพอถึงมุมก็อย่าลืมนะคะเริ่มขยายงานซ้ายขวากึ่งกลางก็ถักเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เนี่ยถักไปจนสุดแถวที่10ค่ะถักมาจนสุดแถวตรงนี้ก็อย่าลืมขยายงานนะคะตรงริม F 3 หลักลงไปในหลักที่2ของแถวที่แล้วโซ่3 F 3 หลักลงที่เดิม1 2 3แล้วก็อย่าลืมนะคะ F ปักลงไปในโซ่3ของแถวที่แล้วดึงขึ้นมาปลด2ปลด2ปิดแถวแบบนี้นะคะต่อไปแถวที่11พลิกงานก็ขึ้นงานด้วยโซ่3ทีนี้เราก็จะถักลักษณะเดียวกันกับแถวนี้นะคะก็คือ F 3 หลักโซ่3แล้วก็ X ลงในโซ่3มาฝั่งนี้ก็โซ่3เหมือนเดิมค่ะ F ลงไปในหลักที่2ของแถวที่แล้ว3ครั้ง1 2 3โซ่3 X ลงในโซ่3แล้วก็โซ่3แล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะฝั่งนี้เราจะเริ่มแยกเป็นซ้ายขวา1 2ปัก F ลงในหลักที่2หรือหลักกลาง3ครั้งตรงลายขยายของเราจะได้แบบนี้นะคะในแถวนี้แล้วก็โซ่3ปักลงไปในหลักที่3ของแพนแถวที่แล้วก็ถัก F 5 หลักลงระหว่างกลาง3 4 5ครบ5หลักก็ X ลงบนหลักที่3ของแพนตัวถัดไปแล้วก็ F 5 หลักลงระหว่างกลางช่วงลายถัดไปนะคะครบ5หลักก็ X ลงในหลักที่3แถวที่11ก็จะเหลือแพน2ตัวแบบนี้ค่ะต่อไปก็จะถักโซ่3แล้วก็ถักลักษณะเดิมลงฝั่งนี้นะคะ1 2 3 F ลงในหลักที่2 3ครั้งโซ่3 X ลงในโซ่3 1 2 3แล้วก็ F ลงในหลักที่2ฝั่งนี้อีก3ครั้งโซ่3 X ลงในโซ่3ของแถวที่แล้วโซ่3แล้วก็ลงมุม F 2 หลักขั้นด้วยโซ่2 F 2 หลักลงที่เดิมนี่นะคะแถวที่11เราจะได้ลักษณะนี้ซึ่งจะตรงกับแถวนี้เลยเนี่ย
เพียงแค่มันแตกออกเป็นจาก1 ลายมันจะเป็น1 2ซ้ายขวานะคะ เราจะถักให้ดูฝั่งนี้อีกค่ะออกจากมุมโซ่3แล้วก็ถักเหมือนเดิม x ลงในนี้ก่อน1 ครั้งโซ่3แล้วก็ f 3 หลักลงในหลักที่2ของแถวที่แล้วโซ่3 x ลงในโซ่3ฝั่งนี้ก็โซ่3แล้วก็ถัก f 3 หลักลงในหลักกลางหรือหลักที่2นะคะ3 ครั้ง1 2 3โซ่3มาปักลงในแพนในหลักที่3 x ลงไปค่ะแล้วก็เริ่มถักแพนตัวที่1 f 5 หลักลงไปx ลงหลักที่3ของถัดไปแล้วก็แพนตัวที่2 f 5 หลักลงกึ่งกลางงานมันจะลงสับบ่างของมันเองนะคะครบ5 หลักก็ x ลงในหลักที่3 1 2 3ออกจากลายก็มาตัวขยายตรงนี้ f 3 หลักลงในหลักที่2 1 2 3โซ่3 x ลงในโซ่3ฝั่งนี้โซ่3 f 3 หลักลงในหลักที่2 1 2 3จะขึ้นลายก็อย่าลืมโซ่3ค่อยไป x ในหลักที่3แล้วก็ค่อยถักแพนในช่วงลายถัดไปนะคะกึ่งกลางเราจะได้อย่างนี้ค่ะลายสับหว่างขึ้นมาแล้วนะนี่ค่ะลายมันก็จะวนอยู่แค่นี้ถึงมุมก็ทำมุมเหมือนเดิมถักไปจนสุดแถวที่11เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดริมถักมาจนสุดแถวที่11ก็อย่าลืมมาปิดริมด้วย f ลงไปในโซ่3ดึงขึ้นมาปลด f ตัวริมตรงนี้ก็เทียบเท่าโซ่3เหมือนฝั่งนู้นนะคะต่อไปพลิกงานเราจะขึ้นแถวที่12แถวต่อไปมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนแถวนี้นะคะโซ่2ตรงนี้แล้วในลายก็เริ่มถักโซ่5เป็นฐานดอกถัดไปนั่นเองค่ะขึ้นงานด้วยโซ่3เหมือนเดิม f ลงในหลักที่2 3 ครั้งโซ่2 x ลงในโซ่3แล้วก็โซ่5 x ลงโซ่3ฝั่งนี้แล้วก็ขึ้นโซ่2ถักฝั่งนี้ลงในหลักที่2 f 3 หลักลงไปมันจะได้ลักษณะนี้นะคะโซ่2โซ่5อยู่ตรงกลางแล้วก็โซ่2แล้วก็ไอ้ถักไอ้ตรงริมเราจะเรียกอะไรดีอะริม3 หลักตรงนี้นะคะซ้ายขวาจะเป็นแยกซ้ายแยกขวานั่นเองแล้วก็เข้าในลายโซ่3ปักลงในหลักที่3แล้วก็ถักแพนด้วย f 5 หลักลงไปบนนี้ก็จะเหลือแพนเดียวนะคะ2 3 4 5ครบ5 หลักก็ปักลงในหลักที่3นี่ค่ะก็จะเหลือแพนเดียวอยู่บนนี้นะคะออกจากตรงนี้ก็โซ่3แล้วก็ถักลักษณะเดิม f ลงในหลักที่2 3 ครั้ง1 2 3โซ่2 x ลงในโซ่3โซ่5 x ลงโซ่3ฝั่งนี้แล้วก็โซ่2แล้วก็ถักริมฝั่งนี้นะคะลงในหลักที่2 f 3 หลักลงไปโซ่3 x ลงในโซ่3โซ่3แล้วก็ถักมุม f 2 หลักโซ่2 f 2 หลักลงที่เดิมนี่นะคะแถวนี้ก็จะได้ลักษณะนี้ตรงนี้ก็จะเป็นฐานที่เราจะถักในแถวต่อไปก็พอ2 คอ 9 หลักลงในโซ่5นี่นะคะจะลงฝั่งนี้โซ่3ถักเหมือนกันตรงนี้ค่ะ x ลงในนี้ก่อน1 ครั้งแล้วก็โซ่3แล้วก็ถัก f 3 หลักลงในหลักที่2ของแถวที่แล้ว
เป็นแยกขวานะคะโซ่2 x ลงในโซ่3ฐานดอกด้วยโซ่5 x ลงฝั่งนี้โซ่2แล้วก็ถักแยกด้านซ้ายจะเข้าลายหางนกยูง1 2 3โซ่3ปักลงในหลักที่3แล้วก็ถัก F 5 หลัก1 2 3 4 5ครบ5หลักก็ปักลงในหลักที่3เหมือนเดิมค่ะออกจากลายหางนกยูงก็โซ่3แล้วก็ F 3 หลัก1 2 3โซ่2แล้วก็ x โซ่5แล้วก็มาโซ่2 x นะคะขึ้นลายต่อไปถึงมุมก็ถักมุมถักยาวไปจนสุดแถวที่12ค่ะถักมาจนสุดแถวนะคะแล้วก็มาถักตรงริมเหมือนเดิม F ลงไปในหลักที่2แถวที่แล้ว3หลักปิดตรงริมนี้ด้วย F ลงไปในโซ่3ดึงขึ้นมาปลดเดี๋ยวจะให้ดูลายนะคะอันนี้มันเป็นย่นไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวมันรีดแล้วมันจะเรียบเองค่ะก่อนเข้าตัวเราจะไปรีดก่อนนะคะนี่เห็นไหมคะเพื่อนๆคอ V มันก็จะเริ่มเฉียงออกมานะคะในลายถัดๆไปเดี๋ยวให้มันมาชนกันนะในคลิปต่อๆไปค่ะอันนี้จะให้ดูนี่คือ1ช่วงลายของหางนกยูงเห็นไหมคะมันจะมาจบที่1แผ่นอยู่บนนี้นี่คือ1ช่วงลายนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1ช่วงลายมันจะมี11แถวนะคะอันนี้ก็ช่วงลายที่2เห็นไหมคะ1 2 3 4ได้4แถวแล้วในแถวต่อไปเราก็จะถักพอ2คอ9หลักลงในโซ่5ตรงนี้แถวต่อไปพอ2คอโซ่1นะคะขั้นแล้วก็เริ่มทำแผ่น5 4 3 2 1หางลายต่อไปมันก็จะอยู่ตรงนี้ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะจบไว้ที่แถวที่12นะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแถวที่13ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ Yeah, bring you home. Yeah, come on.